แต่สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันน่าดูจริงๆสำหรับผมเลยนะครับก็คือตัวอย่างหนังครับสิ่งที่ผมได้รับรู้คือพลังของการโหมโรงก่อนดูของมันทำให้ผมได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของอภิมหาสงครามเหล่า AI แม้ว่าหนังจะยังไม่ออกฉายครับแต่คำวิจารณ์ชุดแรกจากนักวิจารณ์ชื่อดังต่างยกให้เป็นภาพยนตร์ไซไฟที่ดีที่สุดแห่งปีและยังได้รับการกล่าวขานว่าเป็น Masterpiece AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence แปลว่าปัญญาประดิษฐ์หมายถึงระบบประมวลผลของคอมพิวเตอร์หุ่นยนต์เครื่องจักรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่มีการวิเคราะห์เชิงลึกขายความฉลาดของมนุษย์และสามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นการกระทำได้วันนี้คอหนังขอพาทุกท่านเจาะลึกเข้าสู่อภิมหาภาพยนตร์ไซไฟฟอร์มยักษ์กับสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์กับกองกำลังปัญญาประดิษฐ์ใน The Creator ก่อนไปรับชมขอกำลังใจจากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับช่องคอหนังด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมทุกโสตประสาทสัมผัสของคุณให้พร้อมแล้วไปรับชมกันครับ We're the same. We can't go to heaven because you're not good. And I'm not a person. เมื่อ7 ปีที่แล้วครับใครจะไปคิดว่าจักรวาลไซไฟอย่าง Star Wars จะสามารถเล่าเรื่องได้อย่างเข้มข้นดุเดือดกับปฏิบัติการขโมยแบบแบนดาวมรณะจากฝ่ายจักรวรรดิที่ชั่วร้ายใน Rogue One: A Star Wars Story ตัวหนังไม่ได้สร้างแค่ตำนานครับแต่ยังสามารถสร้างปรากฏการณ์ให้กับจักรวาลของ Star Wars อีกด้วยแล้วตอนนั้นเองครับที่ชื่อของผู้กำกับอย่างเกเรต เอ็ดเวิร์ดก็เริ่มถูกจับตามองอีกครั้งจากผู้กำกับสายอินดี้ที่มีเครดิตหนังสัตว์ประหลาดดิบๆที่เล่าเรื่องได้อย่างมีชั้นเชิงกับฉากจบที่ทำเอาหน้าเหวอแดกมาแล้วอย่าง Monster และหนังที่กู้ชื่อเสียงของ Godzilla ในเวอร์ชันฮอลลีวูดได้อย่างสมศักดิ์ศรีนั่นคือ Godzilla แล้วตอนนี้ครับเขากลับมาอีกครั้งกับผลงานภาพยนตร์ไซไฟ The Creator ซึ่งครั้งนี้เขารับหน้าที่ในการเขียนบทกำกับและอำนวยการสร้างหนังเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ครับหลังจากที่อารยธรรมของมนุษย์ล่มสลายถูกทำลายโดยการโจมตีของเหล่าปัญญาประดิษฐ์มันเลยทำให้ผมนึกถึงกลิ่นอายของหนังไซไฟคลาสสิกอย่างแฟรนไชส์ Terminator ครับของเจมส์ คาเมรอนอย่างการที่ตัวละครหลักพยายามที่จะปกป้องอนาคตไม่ให้เกิดเรื่องเลวร้ายแต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้ใช้การข้ามเวลามาเพื่อปกป้องมันครับแต่กลับแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ใกล้สูญพันธุ์โดยที่ไม่มีวันหวนกลับและมีเพียงชัยชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับที่จะช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของพวกเขาได้ We are this close to winning the war. Execute her, or we go extinct. และจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาให้รับชมมันไม่ได้ทำให้ผมนึกถึงแค่แฟรนไชส์ของ Terminator เท่านั้นนะครับมันทำให้ผมนึกถึงหนังและซีรีส์ที่มีแนวคิดหรือไอเดียในการเล่าเรื่องแบบนี้แถมยังประสบความสำเร็จอีกด้วยนะครับเรื่องแรกเลยที่ผมนึกถึงก็คือโลแกนครับ This is what life looks like. People who love each other. A home. You still have time. ถ้าภาพยังไม่ชัดเนี่ยผมให้อีกเรื่องหนึงครับ The Last of Us You trust me? พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับในตัวอย่างเนี่ยเผยให้เห็นเด็กสาวที่เป็น AI ครับและเป็นอาวุธของกองกำลังศัตรูและมีโจชัวซึ่งรับบทโดยจอห์น เดวิด วอชิงตันที่เคยฝากผลงานไซไฟสุดทะเยอทะยานอย่างเทเน็ตมารับบทบาทเป็นชายคนหนึ่งที่ต้องคอยปกป้องเด็กสาว AI ผู้นี้ที่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการยับยั้งสงครามโดยที่ทั้งมนุษย์และ AI กำลังตามล่าทั้งคู่เพื่อจุดประสงค์ของตนเองภาพยนตร์เรื่องนี้จะนำแนวคิดนี้ไปสู่ระดับที่ขัดแย้งกันมากยิ่งขึ้นครับนอกเหนือจากมีความเป็นหนังแอคชั่นไซไฟแล้วก็ยังมีเรื่องดราม่าผสมลงไปอีกด้วยแน่นอนครับว่าเราได้เห็นภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของโลกที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ AI มาเยอะแล้วครับอย่าง The Creator เองก็อาจจะไม่แตกต่างกันดังนั้นอะไรล่ะที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันน่าดูจะให้ผมพูดว่าเพราะหนังเรื่องนี้ถ่ายทำในประเทศไทยกว่า40สถานที่ใน17จังหวัดก็อาจจะใช่ครับแต่สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันน่าดูจริงๆสำหรับผมเลยนะครับก็คือตัวอย่างหนังครับ
สิ่งที่ผมได้รับรู้คือพลังของการโหมโรงก่อนดูของมันทำให้ผมได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของอภิมหาสงครามเหล่า AI ที่ครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นถึงการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของเหล่าปัญญาประดิษฐ์เอง ที่ฝั่งหนึ่งต้องการที่จะถอนรากถอนโคนเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วสร้างอารยธรรมของตนเองขึ้นมาส่วนอีกฝั่งครับแค่ต้องการสิ่งที่เรียบง่ายแต่ยากเกินจะขวายคว้านั่นคืออิสรภาพครับ What do you want, sweetie? For robots to be free. Oh, we don't have that in the fridge. How about ice cream? โดยตัวของผู้กำกับเองเนี่ยได้เปรียบเทียบหนังเรื่องนี้กับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์โลกในมุมหนึ่งพวกเขาเป็นเหมือนอุสามะ บินลาเดนศัตรูอันดับหนึ่งของโลกในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเขาเป็นเหมือนศาสดาเป็นผู้ปลดปล่อยและผู้คนก็พร้อมจะต่อสู้แลกชีวิตเพื่อปกป้องเขาผมอยากจะเอาเรื่องนี้มาพูดถึงในหนังเราจะได้เห็นชัดว่าใครเป็น AI หรือไม่เป็น AI แม้ว่าบางตัวอาจจะดูเหมือนมนุษย์มากก็ตามผมอยากจะให้เห็นว่าพัฒนาการเหมือนกับการที่วานอนกลายเป็นมนุษย์ดังนั้นคุณจะได้เห็นวิวัฒนาการของหุ่นยนต์ตั้งแต่มีลักษณะเป็นกล่องธรรมดาสู่การมีใบหน้าเหมือนมนุษย์ได้อย่างน่าทึ่งซึ่งถูกเรียกว่าซิมูเลนต์แน่นอนครับว่าคุณอาจคิดว่าโรกวันเนี่ยเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ชุด Star Wars ที่ดีที่สุดคุณก็ไม่ควรพลาดชมภาพยนตร์ไซไฟเรื่องใหม่ของเขาแม้ว่าหนังจะยังไม่ออกฉายครับแต่คำวิจารณ์ชุดแรกจากนักวิจารณ์ชื่อดังต่างยกให้เป็นภาพยนตร์ไซไฟที่ดีที่สุดแห่งปีและยังได้รับการกล่าวขานว่าเป็นภาพยนตร์ไซไฟฟอร์มยักษ์ที่น่าดูที่สุดแห่งปีนี้เช่นกันครับแถมยังเป็นภาพยนตร์ที่ควรค่าในการรับชมบนจอภาพยนตร์เท่านั้นและสุดท้ายครับภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกยกย่องให้เป็นมาสเตอร์พีซบอกผมหน่อยนะครับภาพยนตร์ไซไฟที่ดีที่สุดของคุณคือเรื่องอะไรอย่างของผมเนี่ยก็ Blade Runner ทั้ง2ภาค Inception แล้วก็ Gravity ครับยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมเนี่ยอยากรู้จริงๆเรื่องราวของ The Creator ก็เริ่มต้นที่โจชัวนายทหารที่สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์นิวเคลียร์ทำลายล้างเขาได้รับภารกิจให้สังหารผู้นำของ AI ที่เรียกว่า The Creator ที่กำลังสร้างอาวุธลับเพื่อทำลายล้างมนุษยชาติและยุติสงครามในครั้งนี้แต่เขากลับพบความจริงที่ว่าเป้าหมายที่เขาต้องทำลายเป็นเพียงแค่ AI ในร่างเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอันฟี่และนั่นทำให้ความเชื่อในสงครามครั้งนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเตรียมนับถอยหลังเปิดฉากการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับ AI ในสงครามที่มีโลกเป็นเดิมพัน28 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ถ้าชอบคอนเทนต์แบบเจาะลึกแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับช่องคอหนังมีรอเรือกรันหลังคำว่าขอและเมื่อวันที่2กันยายนที่ผ่านมาครับก็เปิดตัวอีกหนึ่งซีรีส์จีนแฟนตาซีคุณภาพที่ออกฉายไปเพียงแค่วันเดียวครับก็สามารถทะยานขึ้นติดท็อปอันดับ1กันเลยทีเดียวครับด้วยคุณภาพของโปรดักชั่นพร้อมกับเนื้อเรื่องที่ยอดเยี่ยมและที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือเหล่ากองทัพนักแสดงระดับออสตาร์ที่ขนกันมาอย่างคับ